วัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการทำขนมปังบ้านหมี่ค่ะเป็นขนมปังบาเก็ตของเวียดนามค่ะซึ่งเขาได้รับอิทธิพลมาจากขนมปังฝรั่งเศสนะคะเป็นบาเก็ตของฝรั่งเศสเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมของบ้านหมี่ค่ะบาเก็ตของเวียดนามแป้งขนมปังน้ำยีสต์น้ำตาลเกลือค่ะส่วนผสมครบแล้วไปดูวิธีการทำกันค่ะเรามาดูวิธีการทำบ้านหมี่กันค่ะแป้งขนมปังนะคะน้ำตาลค่ะยีสต์แล้วก็เกลือค่ะใส่ทั้งหมดรวมกันนี่แหละค่ะคนนิดนึงแล้วก็น้ำเดี๋ยวเราผสมแล้วเราจะนวดประมาณ10นาทีนะคะเนื้อแป้งจะค่อนข้างนิ่มเละนิดนึงเพราะว่าน้ำเยอะอันนี้จะต่างกับการทำบาเก็ตแบบฝรั่งเศสเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าทำบาเก็ตฝรั่งเศสคราวหน้าจะทำเดี๋ยวจะมาทำกันนะคะมันจะใช้เวลาประมาณ2วันเวลาประมาณ2วันในการทำเนาะเดี๋ยวนวด10นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวมาปั้นก้อนกันเดี๋ยวเราจะพักแป้งประมาณ1ชั่วโมงนะคะที่อุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะคุมผ้าไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะปั้นกันไงอันนี้คือบาเก็ตที่เราพักไว้แล้วประมาณ1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งนะคะเราก็จะได้เนื้อเด้งๆแบบนี้เดี๋ยวเราออกจากชามก่อนนะคะแล้วก็แบ่งเป็น4ส่วนนี่แหละค่ะก็บิดขนมปังให้เป็นก้อนกลมนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพักขนมปังไว้พักโดไว้ประมาณ15นาทีค่ะหรือ20นาทีก็ได้ค่ะแล้วกลับมาทำต่อนะคะหลังจากที่เราพักบาเก็ตเอาไว้นะคะโดเอาไว้15นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นออฟลองที่เป็นยาวๆบาเก็ตนะคะทาออยล์นิดนึงนะคะโอเครีดให้มันเป็นยาวๆวงรียาวๆเนี่ยแหละค่ะพยายามให้มันแบนนะคะเวลากดนะคะกดตรงกลางแล้วก็ออกข้างบนข้างล่างค่ะนี้แล้วเราก็ม้วนเข้ามาเลยค่ะพยายามเก็บขอบมันให้แน่นๆนะคะเดี๋ยวเราซีลขอบเดี๋ยวทำครบทุกอันแล้วเดี๋ยวเราจะมาพักแป้งประมาณ 45-50 นาทีนะคะก่อนเข้าอบค่ะเราปั้นครบหมดแล้ว4ก้อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ 45-50 นาทีค่ะแล้วเราจะมากรีดหน้ากันก่อนเข้าอบค่ะค่ะบาเก็ตเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่เราจะเข้าอบนะคะเดี๋ยวเราจะมากรีดหน้ากันค่ะเวลากรีดก็กรีดเร็วๆหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าอบที่ไฟบนล่างนะคะ230องศาค่ะประมาณ 20-25 นาทีเดี๋ยวมาดูตอนอบเสร็จกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบ้านหมี่เวียดนามีสบาเก็ตของเรานะคะหน้าตาตอนที่อบแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เวลาเราจะใส่ไส้นะคะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะจะมีกุนเชียงใส่หมูยอหรือว่าวันนี้เราทำเป็นบาร์บีคิวพอร์คค่ะทานกับผักชีแล้วก็แตงกวาค่ะ
สำหรับสูตรการทำนะคะติดตามกันได้ที่ foodtravel.tv ค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ